ทะเลไต้หวันค่ะคล้ายโอกินาวาเลยค่ะ ที่ตอนนั้นไปญี่ปุ่นนะคะแต่ว่าไต้หวันกับญี่ปุ่นมันก็จะติดกันนะคะเพราะว่าอันนี้เราก็มาทางไต้หวันที่อยู่ทางใต้หน่อยค่ะก็จะใกล้กับโอกินาวาประเทศญี่ปุ่นทางใต้นะคะนี่ถ่ายวิวให้ดูค่ะว่าเป็นทะเลนะคะคนก็มาเดินวันนี้ฝนตกค่ะอากาศเย็น